สวัสดีทุกท่านครับวันนี้มาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนพลาสติกครับเป็นแกลลอนน้ำดื่ม6ลิตรเนื้อสภาพค่อนข้างดีอยู่ครับเป็นแกลลอนบรรจุน้ำจะนำตัวนี้มาทำงานใช้กันครับดีกว่าทิ้งไปนะครับก็คือบรรลดปริมาณขยะของโลกเราได้ครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน
สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอน6 ลิตรนะครับผมเป็นแกลลอนใส่น้ำดื่มทรงกลมนะครับทีนี้จะมาทำเป็นของใช้กันนะครับจากวัสดุเหลือใช้แกลลอนพลาสติกครับโอเคครับติด